จริงๆฉันว่าทุกอาชีพอะมันมีด้านดีด้านสว่างเราแค่ต้องมองให้มันรอบด้านเป็นแก้วเนี่ยเราอาจจะมองเห็นแค่ด้านเดียวอะจริงๆมันมีอีกหลายด้านมากเลยให้เรามองลองเปลี่ยนมุมมองจากหลายๆมุมศึกษาจากหลายๆด้านปัจจุบันเป็นพิธีกร2 ภาษาตอนนี้ก็มีชาแนลของตัวเองด้วยอยู่ทาง YouTube ชื่อแชทแชร์ได้เป็นแอร์เหรอของจริงคือตามผู้ชาย พูดจริงเพราะว่าแฟนที่คบตอนนั้นน่ะนางไปทำงานที่คูเวตแล้วเราแบบกูไปคูเวตไม่ได้เว้ยกูไปกาตาร์แล้วกันใกล้แล้วประเด็นคือได้อีกไงไป walk in รอบแรกเราก็ได้เลยแล้วก็กันตามผู้ชายของฉันเป็นผลแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ไอ้ผู้ชายคนนั้นไปไหนแล้วไม่อยู่แล้วจ้ะ6 เดือนแรกนี่แบบสนุกอะโลกกว้างจังเลยแบบทุกอย่างแฮปปี้สีชมพูพอหลัง6 เดือนร่างกายเริ่มไม่ค่อยโอเคก็เริ่มประคองมาเรื่อยๆแล้วกราฟมันก็ค่อยๆลงมาแบบตึ๊กเหมือนเอาจริงๆคือสภาพร่างกายไปก่อนสภาพจิตใจก็เลยตามไปตี 3กลับบ้านไม่เจอใครเลยเปิดเข้าไปในห้องแล้วเจอห้องแบบมืดๆอยู่คนเดียวแมวตัวหนึ่งเดินมาคอเคลียร์ยังไม่มีนึกออกปะมันเหงาจนแบบนี่กูมาทำอะไรที่นี่วะตกงานได้อะไรมาก็เอาไม่เรารู้แค่ว่าเราไม่อยากอยู่ในออฟฟิศเราไม่อยากนั่งทำงานกับสเปซแบบอย่างเงี้ยเราไม่อยากเข้างาน8 โมงเลิกงาน5 โมงเราอยู่ไม่ได้เราจะตายเราจะขาดใจเหมือนแบบบ้าขาดน้ำอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เลยมองไปที่อาชีพที่มันแบบไม่ต้องอยู่กับที่แล้วตอนที่ทำพิธีกรตอนนั้นก็เอาจริงๆยังไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยมันโหดมันต้องพยายามมันต้องอะไรมากขนาดไหนแต่คือพอทำไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าสนุกจังเลยงานอีเวนต์หนึ่งเจ้าของงานเดินมาบอกว่าขอบคุณมากเลยงานแบบวันนี้ถ้าไม่ได้แชทแย่แน่ฉันแบบขอบคุณค่ะทุกงานมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละงานมีเรื่องสนุกมันเหมือนเป็นงานใหม่ทุกวันคือดูเหมือนกันซีเควนต์คล้ายๆกันแถลงข่าวเหมือนกันสัมมนาเหมือนกันแต่เนื้องานจริงๆแต่ละงานก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเราเปลี่ยนคนตลอดเราเปลี่ยนออร์แกไนซ์ที่เราทำงานด้วยตลอดเปลี่ยนลูกค้าตลอดซึ่งลูกค้าแต่ละที่ความคาดหวังก็ไม่เหมือนกันเนเจอร์แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแบบบางที่เราไปทำแล้วเขาแบบเลิฟมากในขณะที่บางทีเราไปทำเหมือนกันเขาอาจจะบอกมันเยอะไปมันน้อยไปอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นความท้าทายของทุกวันที่ฉันจะคิดตลอดเวลาว่าแบบอีเวนต์มันเป็นงานที่แบบไม่100%อยู่แล้วแม่งต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างจะต้องนิดนี่หน่อยไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยเราจะทำยังไงให้คนไม่รู้ว่ามันผิดอยู่มันพลาดอยู่นะมันมีปัญหาอยู่นะถ้าไม่มีเงินมาเกี่ยวข้องอยากทำอะไรความฝันไปเที่ยวรอบโลกจ้ะมโนได้เลยฉันเขียนไปประมาณแบบ20 30 40อย่างอะไรเงี้ยว่าแบบอยากทำอะไรเป็นเชฟบ้างเป็นดาราบ้างเป็นพิธีกรบ้างเป็นแบบเป็นนู่นเป็นนี่บ้างแล้วสุดท้ายเขาบอกว่ามันจะมีที่เหมือนกันอยู่ในแคตตากรีใกล้ๆกันอยู่อันหนึ่งแบบดาราพิธีกรผู้ประกาศยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยเราก็เลยตัดอย่างอื่นที่เรามโนออกไปมโนแม้กระทั่งแบบจะเป็นตากล้องอะไรอย่างเงี้ยมโนเยอะมากแต่พอมาดูแล้วก็ตากล้องมีอันเดียวเอาตัดออกอย่างเงี้ยพอลิสต์ออกมาอาจจะได้กลุ่มนั้นสักประมาณแบบ5 อัน 10 อันที่มันเกี่ยวโยงกันอยู่อันนั้นแหละคือสิ่งที่เราอยากทำมีแล้วไม่ฉันมองว่าความสุขเรามันมาง่ายๆเรามานั่งคิดว่าเนี่ยทุกวันนี้มันมีความสุขอยู่แล้วถ้าต่อไปเรามีปัญญาหาได้มากกว่านี้ความสุขเราก็เท่าเดิมมันแค่เปลี่ยนวัตถุแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยร่างกายเราเป็นอะไรไปคือคนที่เสียใจที่สุดอาจจะไม่ใช่เราอาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังเราก็ได้